แล้วก็คนไทยตีกันอยู่อย่างนี้มา6 เดือนอย่างนี้แล้วพระองค์ท่านจะไม่โทมนัสอย่างไร แต่พระองค์ท่านทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละระคายเคืองพระยุคลบาทตอนนี้มันคนที่พอตามเรื่องมาน้อยหมดติดลมธรรมะกินเข้าใจปัญหาบ้านเมืองไม่เข้าใจบ้างแล้วก็การเรียนการเมืองการปกครองในมหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษาระดับมัธยมอะไรก็ไม่ได้เรียนเฉพาะคณะนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์เท่านั้นก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ้าในเมื่อพระองค์ท่านก็ทรงตอมพระไทยเรื่องบ้านเมืองประชาชนก็ทวินหาแต่ไปติดเรื่องรบกวนเบื้องยุคลบาทพระองค์ท่านก็อยากจะเสด็จลงมาแก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วมันไปโยงกับหลักการ The King Can Do No Wrong อย่างไรถ้าไม่เข้าใจหลักการนี้เราจะเข้าใจบ้านเมืองไม่ได้เลยอาจารย์รบกวนท่านว่าไอ้เรื่องหลักการ The King เนี่ยมันมีหลักการอันนี้หลักการ King Can Do No Wrong เนี่ยซึ่งเป็นหลักปฏิบัติของพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นในวิธีการเขาจึงจะต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชการคือผู้รับสนองพระบรมราชการเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบทุกอย่างแหละที่เสนอขึ้นไปว่ามันถูกต้องแล้วจะเป็นมีทางเดียวต้องเสริมพระบารมีเขาจะไม่เสนออะไรขึ้นไปจะต้องเป็นทางเสริมพระบารมีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอะไรที่มันผิดก็ต้องรับผิดชอบลาออกมีทางเดียวจะอยู่ทำไมใช่ไหมผู้ใหญ่ขนาดนั้นแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการลาออกก็คือแสดงความรับผิดชอบนะการลาออกนี่ไม่ใช่เป็นของเสียหายอะไรนะการลาออกนี่คือแสดงว่าเป็นผู้รู้จักรับผิดชอบงานในหน้าที่เราควรจะยกย่องนะคนที่ลาออกไอ้คนที่ดื้อด้านอยู่นี่ที่เราควรจะประนามแต่คนที่ลาออกเราควรเพราะฉะนั้นผู้ที่มีหน้าที่รับสนองพระองค์การนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดินทั้งนั้นผมเชื่อว่าที่ท่านเสนอขึ้นไปนี่จะไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนอกจากว่าจะเป็นทางถูกต้องเป็นการเสริมพระบารมีแล้วท่านลงพระนามมาก็เป็นเรื่องที่จะต้องปฏิบัติเพราะในตำแหน่งสำคัญก่อนจะทำหน้าที่มีอำนาจเต็มก็ต้องเข้าเฝ้าทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นประธานสภาก็ได้สายสะพายกันใหญ่ๆก็ได้สะพายกันใหญ่ๆทั้งนั้นคุณก็ได้มั้งได้เหรียญได้กรามานั่นหมายความว่าไงหมายความว่าแสดงความจงรักภักดีเป็นที่ประจักษ์ท่านก็พระราชทานมาแล้วแล้วตระหนักถึงข้อนี้ไหมตระหนักถึงข้อนี้ไหมว่าท่านได้ทรงพระกรุณาประทานเหรียญตราสายสะพายที่อยากได้กันแล้วท่านก็ต้องรักษาหรือต่อพระองค์ท่านต่อโอเคเชิญเลยครับมันคนก็อยู่ที่นี่เดี๋ยวก็ตัดเลยให้มีคนมานั่งอยู่นี่สักคนดิแล้วว่ามีคนมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ให้มีคนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นครับรบกวนท่านเชิญเลยครับเอาละครับเจ้าหน้าที่จัดแล้วเจ้าหน้าที่จัดนะครับโอเคนั่นสิแล้วถึงตอนไหนแล้วถึงตอนที่ว่ามันต้องมีคนมารับสนองรับสนองพระบรมราชการตรงนี้ทำให้ท่านคิดถึงต้องดึงท่านรัฐบุตรใช่คือเมื่อก่อนนี้นะขอเรียนให้ทราบว่าคณะรัฐบุรุษเนี่ยมองเห็นอย่างเดียวว่าคณะรัฐบุคคลคณะรัฐบุคคลขอโทษคณะรัฐบุคคลเนี่ยมองเห็นอย่างเดียวว่าต้องพึ่งพระบารมีทำไมจึงเชื่อมั่นอย่างนั้นก็เพราะว่าประวัติศาสตร์ผมก็จากประสบการณ์อย่างที่เราให้ฟังมาแล้วเราใช้มาแล้วแล้วก็มีประสบการณ์และประวัติก็ชี้มาแล้วนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อมั่นในทางนี้ทีนี้เราก็มามองดูว่าแล้วจะทำยังไงนะก็คิดว่าองค์กรหลักที่เหลืออยู่จะไปดูว่าคำแถลงการณ์ครั้งแรกเราคิดว่าองค์กรหลักของชาติที่เหลืออยู่ถ้ารัฐบาลงอนงันอย่างนี้องค์กรหลักก็ยังมีอยู่ใช่ไหมมีศาลกับทหารเราคิดว่าศาลกับทหารเนี่ยควรจะพูดจากันได้และรับสนองพระราชการได้นะเราก็ไปฟังดูหลายทางแต่ในสุดก็คิดว่าคงไม่ได้ถ้าอยู่ๆเขาจะทำมันก็ไม่ได้ให้ผมก็ลองดูนะผมก็ลองดูแล้วนะทุกอย่างเราลองดูแล้วเราก็ออกข่าวไปตรงนองนี้จะทำได้ก็ประชาชนเรียกร้องประชาชนก็ไม่เรียกร้องถ้าไม่เรียกร้องตามเรานี่เขาก็ทำไม่ได้แล้วก็ลงคิดหนักไปอีกทีนึงผมก็นอนไม่หลับกลับมาจากเมืองนอกก็มานึกได้ตำแหน่งรัฐบุรุษเนี่ยซึ่งตั้งมาตั้งแต่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองเขาต้องมีความหมายอย่างหนึ่งผมเข้าใจว่าต้องคิดได้จากผู้ที่มีความรู้จริงๆสรุปว่าการพัฒนาในความคิดของท่าน
ในฐานะผู้นำรัฐบุคคล เพราะว่าก่อนที่ท่านจะไปต่างประเทศ ท่านเสนอแค่องค์กรศาลและผู้นำเหล่าทัพแก้ปัญหาแต่หลังกลับมาท่านเสนอรัฐบุรุษนะครับตอนนี้มันมีอย่างนี้ครับภายใต้หลักการ The King Can Do No Wrong มันตอนนี้มันมีวิธีการที่จะพึ่งพระบารมีทั้งคู่แต่แตกต่างกันระหว่างวิธีการของรัฐบุคคลกับวิธีการที่มีการพูดกันวิธีการที่มีการพูดกันเนี่ยแม้แต่ในการแถลงการของสอรสล่าสุดก็อยากจะเข้าเฝ้าโดยคณะรัฐบาลเพื่อขอพระบรมราชวินิจฉัยนะครับส่วนแนวทางของประชาชนที่เคลื่อนไหวอยู่ในการห่วงใยประเทศชาติบ้านเมืองก็จะขอเข้าเฝ้าเพื่อขอพระบรมราชวินิจฉัยส่วนของรัฐบุคคลเสนอยกร่างพระบรมราชโองการแล้วก็ให้รัฐบุรุษรับสนองพระบรมโองการไอ้นี่มันแตกต่างกันในความชัดเจนโดยสิ้นเชิงอย่างที่คุณเสนอมาหรือบอกมาขั้นต้นน่ะคือเสนอไปเพื่อให้วินิจฉัยก็เป็นว่าจะให้พระองค์ท่านตัดสินให้เข้าข้างตนใช่ไหมมันมีสองคนเนี่ยคุณเสนอไปเมื่อกี้ก็มีว่าไอ้คนที่เป็นรัฐบาลเรื่องฝ่ายหนึ่งไอ้คนที่ต่อสู้รัฐบาลหนึ่งไอ้สองคนนี้ก็ว่าจะขึ้นไปให้วินิจฉัยก็วินิจฉัยเข้าข้างตนใช่ไหมแล้วก็คนที่ต่อสู้รัฐบาลที่ขึ้นไปเนี่ยก็ไปวินิจฉัยเข้าข้างตนใช่ไหมไอ้ท่านจะเป็นองค์พระประมุขท่านจะลงพระปรมาภิไธยอย่างนี้ได้เหรอพระราชวงการอย่างนี้ได้เหรอพี่เข้าข้างใดข้างหนึ่งของเราจึงเสนอว่าต้องรัฐบุรุษที่เป็นคนเสนอแล้วไม่ใช่เสนอวินิจฉัยขอโทษเถอะอย่าไม่ใช่ไปเสนอให้วินิจฉัยต้องวินิจฉัยกันมาหมดแล้วพวกเราเนี่ยพิจารณาอยู่แล้วเป็นดีที่สุดแล้วก็ที่ลงพระปรมาภิไธยเนี่ยจะต้องเป็นทางส่งเสริมพระบารมีอย่างเดียวเท่านั้นผิดไม่ได้ถ้าผิดคนที่เสนอเนี่ยรับผิดชอบคือไงลาออกสรุปว่าข้อแตกต่างกันระหว่างสิ้นเชิงเสนอยกร่างพระบรมราชโองการแล้วก็ให้รัฐบุรุษรับสนองพระบรมราชโองการก็คือคุยกันเสร็จเรียบร้อยว่าอะไรจะเป็นทางออกของประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ทูลเกล้าทางออกของบ้านเมืองเพื่อดับวิกฤตของชาติแล้วก็ผู้รับผิดชอบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาในภายหลังในเชิงลบก็เป็นรัฐบุรุษรับผิดชอบแต่การที่เข้าเฝ้าให้พระองค์ท่านทรงวินิจฉัยเองเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ถูกแล้วไม่สมควรอย่างยิ่งแคนดูโนรองไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะว่าไปให้พระองค์วินิจฉัยไม่สมควรอย่างยิ่งพระองค์มีทางเดียวเท่านั้นส่งเสริมพระบารมีจะมาตัดสินเข้าข้างนู้นข้างนี้ไม่ได้ครับคนเสนออย่างนั้นเป็นการระคายเคืองอยู่คนละบาทการเข้าไปขอพระบรมราชวินิจฉัยนี่แหละเป็นการรบกวนเบื้องยุคลบาทนั่นแหละรบกวนแต่แนวทางที่คุยกันมาเรียบร้อยวิจารณากันเรียบร้อยแล้วเสนอพระบรมราชโองการทรงพระปรมาภิไธยไม่เป็นการรบกวนเบื้องยุคลบาทเป็นการส่งเสริมพระบารมีเพื่อดับร้อนใช่ส่งเสริมพระบารมีเพราะถ้ามาดับร้อนได้นั่นก็คือการส่งเสริมพระบารมีแหละถ้าดับไม่ได้มันก็เป็นการเสื่อมพระบารมีแหละต้องทางเดียวเท่านั้นส่งเสริมพระบารมีไม่ทางอื่นไม่ได้ท่านผู้ชมครับเรามาคุยกันถึงตรงนี้ต้องขออนุญาตพักแล้วก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจจะต้องคุยกันอีกหลายประเด็นขอพักให้ทางสถานีได้มีโอกาสเสนอสิ่งที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านผู้ชมเรากลับมาในช่วงสำคัญที่สุดของรายการเสียงประชาชนในวันนี้นะครับยังอยู่กับผมแล้วก็ท่านพลเอกสายุทธเกิดผลผู้นำสำคัญของคณะรัฐบุคคลในช่วงที่ผ่านมาเราได้คุยไปแล้วว่าบทบาทของนายกรัฐมนตรีควรจะมีจิตสำนึกต่อในฐานะหัวหน้ารัฐบาลซึ่งเป็นรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรและท่านพลเอกสายุทธเกิดผลได้กรุณาเล่าให้ฟังในมุมมองของท่านไปแล้วแต่ในพฤติกรรมจริงที่เกิดขึ้นจริงณชั่วโมงนี้นายกคนปัจจุบันกับยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่ติดยึดในอำนาจในตำแหน่งพร้อมที่สละเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแต่ก็มีเงื่อนไขแต่
แล้วนายกก็อยู่ของนายกเป็นวันเป็นชั่วโมงมาจนถึงชั่วโมงนี้ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันกับไม่ตรงกับที่ท่านพลเอกสายุทธเกิดผลได้ชี้แจงหรือเล่าให้ฟังว่าในจิตสำนึกของนายกที่ควรจะทำหน้าที่ในการขอเข้าเฝ้าทำอะไรต่ออะไรเพื่อรับผิดชอบในฐานะเป็นนายกของรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปอย่างไรฉะนั้นวันนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อนายกไม่เป็นอะไรก็อยากจะบอกว่าคณะรัฐบุคคลจึงเสนอวิธีการเพื่อให้จบปัญหาโดยพันโดยให้ภาระหน้าที่ตกไปอยู่คณะรัฐบุรุษท่านรัฐบุรุษเพื่อทำพระบรมราชวินิจฉัยพระบรมราชโองการขึ้นไปเพื่อรับสนองพระบรมจารย์รับสนองพระบรมราชโองการลงมาเพื่อให้เรื่องจบอันนี้ก็คือการที่มีการเสนอความคิดเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยได้พิจารณาถึงทางออกของประเทศชาติบ้านเมืองแต่ผมอยากจะมาอย่างนี้ว่าวันนี้ชั่วโมงนี้ท่านรัฐบุรุษก็ยังมีการตอบสนองแนวทางที่ท่านเสนอหรือรัฐบุคคลเสนอในอดีตนั้นที่ไม่มีรัฐบุรุษเนี่ยแล้วก็ไม่มีการเสนอความคิดอย่างนี้ด้วยเนี่ยเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในประเด็นสำคัญเนี่ยบ้านเมืองได้แก้ปัญหาวิกฤตโดยเฉพาะในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดสงครามนองเลือดจริงๆช่วงนี้มีแค่คาดคิดว่าจะเกิดการนองเลือดอะไรเนี่ยไอ้ตรงนั้นอดีตตรงนั้นน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับประกอบการพิจารณาของบ้านเมืองวันนี้ขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์ผมอยากให้ย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีมาแล้วเรามีเหตุการณ์อย่างนี้ขัดแย้งทางการเมืองสั้นๆนิดหน่อยมันเกิดขึ้นจากในสภาเถียงกันในสภาเข้าใจไหมเถียงกันไม่ตกลงอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าป่ามันก็เริ่มมาจากสภาก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปนะมันก็เริ่มจากในสภาก่อนเสร็จเราก็ไปเอาความคิดมาจากข้างนอกว่าถ้าอย่างนี้เราต้องเข้าป่าแล้วก็เอาตามความคิดข้างนอกแล้วมาสู้กับข้างในนี่เอาปืนยิงกันอะไรกันเข้าใจไหมเราก็แก้ปัญหาโดยที่ผมได้รับมอบในตำแหน่งผู้บังคับหน่วยศูนย์อำนวยการและประสานงานกอรมน.จึงมีอำนาจในหน้าที่พร้อมกับเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกซึ่งผมมีอำนาจในหน้าที่ในการที่จะอำนวยการในเรื่องเกี่ยวกับทหารได้เต็มที่แล้วก็มีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมมาทำหน้าที่ทีนี้ในการที่ผมทำหน้าที่เนี่ยด้วยความเชื่อมั่นที่จะชนะเนี่ยผมก็ต้องยึดถือองค์พระประมุขเป็นหลักเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่กล้ามายุ่งเกี่ยวกับปัญหาคอมมิวนิสต์เพราะว่ากลัวคอมมิวนิสต์เข้าใจไหมคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็จะเห็นเราจะคิดถึงองค์พระประมุขคนเราที่ทำงานมันต้องรู้ว่าเราทำให้กับใครถ้าเราถือว่าเราทำให้องค์พระประมุขเราจะมั่นคงและมั่นใจเพราะองค์พระประมุขเนี่ยมีพระบารมีแล้วก็ทรงเป็นหลักของแผ่นดินเพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงหลักนี้เพราะฉะนั้นในการที่เราทำอะไรลงไปนี่เราก็คิดถึงองค์พระประมุขทำอะไรดีเราก็อยากให้องค์พระประมุขท่านได้รับทราบทำไม่ดีเราก็อยากจะให้รับทราบจากองค์พระประมุขทีนี้เราไม่มีรัฐบุรุษอย่างนี้ก็โดยอาศัยไม่เป็นทางการอย่างไม่เป็นทางการคือขอโทษถ้าจะยังไงไปบ้างนะครับแต่ที่เพื่อให้กระจ่างแจ้งอย่างที่คุณถามมาเนี่ยสมเด็จพระบรมราชินีนาถแล้วก็พระราชชนนีนะครับที่ท่านทรงใกล้ชิดพระบาทสมเด็จเจ้าหัวนะครับท่านจะพูดอยู่เสมอแล้วก็ในโอกาสที่ผมเข้าเฝ้ามาอย่างเป็นทางการอย่างที่ท่านเสด็จอะไรมาถ้ามาใกล้ๆแล้วท่านก็จะบอกว่าในหลวงทรงทราบนะเธอทำอะไรไปนะแล้วก็มีอะไรก็ครั้งหนึ่งท่านก็คงจะหนักพระทัยสั่งให้คนมาบอกผมให้ไปเข้าเฝ้า2-2นะ2-2ในเวลากลางคืนนะแล้วผมก็ไปถวายข้อปฏิบัติของพวกเราแล้วแนวคิดของพวกเราเพื่อให้พระองค์มั่นใจที่พวกเราไม่เป็นไรแล้วพระองค์ก็คลายพระทัยได้เพราะว่าพระองค์เป็นห่วงแน่ๆไม่งั้นท่านจะเอาคนตัวเล็กๆอย่างผมไปเฝ้าแต่ว่าก็จากผู้ใหญ่ทั้งสายงานของผมนี่นะบอกว่าให้เธอไปเพราะเธอทำอยู่ทุกวันเธอไปแล้วไปคนเดียว
แล้วผมไปกราบบังคมทูลเพื่อให้ความมั่นใจเมื่ออย่างนี้เราก็มี